วันนี้จะมาเปรียบเทียบบาซูน2ตัวมี Fox Leonard 240กับ Puchner 23รุ่นเก่าในการทดลองนี้ผมจะใช้ตัวแปรควบคุมเดียวกันคือ Boco Puchner BC1 ของผมเองกับลิ้นอีก2อันหนึ่งบางอันหนึ่งหนาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
อย่างแรกที่ควรจะพูดถึงเลยเนี่ยคือเรื่องการดีไซน์ของเครื่องบาซูนหลายๆยี่ห้อรวมถึง Fox ด้วยเนี่ยเขาจะจำแนกออกเป็นรุ่นที่เป็น Thick Wall กับ Thin Wall โดยดั้งเดิมเนี่ยบาซูนทุกตัวมันก็คือ Thin Wall มันคือมาตรฐานเป็น Standard เนาะจนกระทั่งยุคสมัยใหม่เนี่ยเราต้องการเสียงที่มีความทรงพลังมากขึ้นเพราะว่าทั้งออร์เคสตราทั้งวงแบนด์ที่เล่นในยุคปัจจุบันเนี่ยมันใหญ่มากมันต้องใช้พลังเสียงเยอะในการที่จะเอาบาซูนแค่ 2-3 คนไปสู้กับเครื่องบลัสกับออร์เคสตราทั้งวงในฮอลล์ขนาดใหญ่เนี่ยมันต้องการพลังเขาก็เลยพัฒนาบาซูนที่เป็นแบบติ๊กวอลคือตัวเครื่องมันจะหนาขึ้นมันทำให้เล่นได้เสียงดังขึ้นทีเนี้ย Fox Lenard 240เนี่ยมันเป็นเครื่อง Student ออกแบบมาให้สำหรับนักเรียนเล่นมันเลยไม่ใช่เครื่องติ๊กวอลเพื่อให้น้ำหนักมันเบาลงทีนี้พุกเนอร์ตัวอย่างที่ผมได้มาเนี่ยต้องขอบคุณคุณมิเชลโบเวนที่ให้การสนับสนุนในการยืมเครื่องมาใช้ในวันนี้ตามข้อมูลที่ผมได้เนี่ยเครื่องเนี่ยผลิตในช่วงปี 2000 เลขรุ่น 200A หรืออะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งถ้าเทียบรุ่นในปัจจุบันแล้วเนี่ยมันคือพุกเนอร์23พุกเนอร์เป็นบริษัทหนึ่งที่ไม่ได้จำแนกเครื่องดนตรีของเขาเป็นติ๊กวอลหรือตินวอลแต่ในความเข้าใจของคนทั่วไปซึ่งผมก็เข้าใจแบบนั้นว่าพุกเนอร์เนี่ยมันคือเครื่องติ๊กวอลแต่ทว่าตัวอย่างที่ผมได้มาเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นในทุกข้อต่อทุกชิ้นส่วนที่ลองเทียบกันระหว่างพุกเนอร์กับฟ็อกเลนาของผมอะมันไม่ได้มีความหนาต่างกันชัดเจนขนาดนั้นนึกภาพดูจากตัวอย่างของ Yamaha Basoon เนี่ยตามเว็บไซต์รุ่นเก่าของเขาอะ811 กับ 812 เทียบกันเนี่ยมันคือติ๊กวอลกับตินวอลต่างกันชัดเจนมากแต่อันนี้ไม่ใช่ซึ่งพอเทียบขนาดแล้วเนี่ยถือด้วยมือเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างอย่างนั้นแทบจะรู้สึกว่าเครื่องมันขนาดพอๆกันเลยด้วยซ้ำไปแต่ทีเนี้ยความต่างของมันจริงๆอะมันคือในส่วนของบอร์เทปเปอร์คือข้างในของเครื่องผมลองเทียบกัน Fox Lenard 240ของผมเนี่ยตัววิงจอยตัวเทนเนอร์จอยมันดูกว้างกว่าของพุกเนอร์ทว่าพอลองมาดูตรงส่วนปลายของเครื่องพุกเนอร์มันกว้างกว่านิดเดียวมันแค่ไม่กี่มิลลิเมตรความต่างกันแค่เนี้ยมันทำให้เสียงที่ออกมามันต่างกันได้ขนาดนั้นเลยนะแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นแค่จากการสังเกตนะเราไม่ได้มีข้อมูลจากผู้ผลิตจริงๆเพราะงั้นเราไม่รู้ว่าเขาใช้สูตรใช้ความลับอะไรในการผลิตเครื่องในส่วนของ ergonomic อันนี้แทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยว่าผมเล่นเลนาร์ดมา10 ปีเนี่ยเพราะฉะนั้นผมชินกับระบบนิ้วของ Fox มากทุกอย่างมันเข้ามือพอมาเป็นพุกเนอร์เนี่ยความดีงามอย่างหนึ่งในเรื่อง ergonomics คือเขาไม่ได้ดีไซน์มาสำหรับคนที่มือใหญ่มากคีย์มันจะมีความกระชับใกล้กันมันจะสามารถเล่นเทคนิคที่แบบนิ้วขยับน้อยๆแล้วเล่นได้เร็วๆพุกเนอร์เนี่ยเล่นง่ายมากเพียงแต่ว่ามันจะมีความต่างกันในส่วนของโรลเลอร์แล้วก็ตำแหน่งคีย์นิดๆหน่อยๆซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วเวลาเราเล่นเครื่องดนตรีใหม่เนี่ยเราต้องใช้เวลาในการปรับตัวแล้วผมมีเวลาอยู่กับเครื่องนี้ได้ไม่นานมากนักในการก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนี้เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีการตะกุกตะกักนิดนึงแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้สบายไม่มีปัญหาเลยให้เวลาอีกสัก 3-4 วันผมก็เล่นได้เหมือนกับของเลนาร์ดทั้ง2เครื่องนี้เออร์โกนอมิกดีมากพอๆกันในส่วนของ intonation บาซูนเนี่ยมันเป็นเครื่องดนตรีที่ค่อนข้างเพี้ยนอยู่แล้วมันไม่ได้ perfect 100%แต่ผมรู้สึกว่าทั้ง2เครื่องเนี่ยมันมีความอีเวนต์มีความใกล้เคียงกันระหว่างโน้ตแต่ละตัวเราสามารถเล่นสเกลที่มันแบบไหลลื่นสมูทเป็นเส้นเดียวกันได้ไม่ต้องแบบตัวนึงแฟลตจัดตัวนึงชาร์ปจัดสลับไปสลับมาอย่างนั้นไม่ใช่อันนี้เล่นแล้วสบายมาก Fox ขึ้นชื่อในเรื่องของ intonation Fox กับ Yamaha ขึ้นชื่อว่า intonation ดีมากพุกเนอร์ผมไม่เคยลองแบบจริงๆจังๆตัวเนี้ยพอลองแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็ intonation ดีเพียงแต่มันจะมี tendency ที่ต่างไปจากเครื่องของผมอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะรู้สึกว่าตัว A ต่ำตัว A ของผมมันค่อนข้างชาร์ปแต่เครื่องเนี่ย A มัน flat เครื่องผม B flat ตัวติดกันเลยนะมัน flat แต่เครื่องเนี่ยมันออกชาร์ปอันเนี้ยคือ tendency ในเรื่องของ intonation นะแต่ละเครื่องดนตรีแต่ละยี่ห้อมันจะมีเอกลักษณ์มีเขาเรียกว่าเป็น quirk เป็นจุดด้อยของตัวเองเหมือนกับเป็นนิสัยของเครื่องมันนะเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้แต่โดยภาพรวมถือว่าทั้ง2เครื่อง intonation ดีมากทีนี้มาสู่เรื่องสุดท้ายเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของโทนเสียงเอกลักษณ์ของ Fox ที่ผมรู้สึกได้คือความโปร่งความชัดความสบายในการเล่นความสบายที่นี้มันไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องใช้พลังงานไม่ใช่นะมันคือฟังแล้วมันสบายๆมันลอยๆอะไรเงี้ยต่างจากพุกเนอร์ First impression ของผมอะพุกเนอร์มันเป็นเครื่องที่ค่อนข้างมีความดาร์กมีเหมือนมีกรอบเสียงอะไรบางอย่างคุมเครื่องอยู่คือไม่ว่าจะเล่นยังไงเนี่ยมันก็จะออกมาแบบเนี้ยนี่คือเสียงพุกเนอร์ทุกคนเล่นมันจะคล้ายๆกันหมด
แต่ในช่วงระยะหลังช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาผมลองสังเกตนักประสูนหลายๆคนที่มีชื่อเสียงแล้วใช้พุกเนอร์ประสูนไอความรู้สึกแบบนั้นน่ะที่แบบว่ามันเหมือนมันตีกรอบมันจำกัดอะไรในตัวคนเล่นอยู่มันเหมือนมันจะไม่ใช่ความจริงอย่างที่ผมเข้าใจก่อนหน้านี้แล้วพอได้มาลองจริงๆเนี่ยก็เลยรู้เลยว่าเครื่องมันไม่ได้มีกรอบมีอะไรมาบังคับอยู่หรอกแต่มันเป็นเอกลักษณ์เสียงเป็น tradition เป็นสไตล์เป็นความเป็นตัวของตัวเองของพุกเนอร์เสียงของพุกเนอร์มันเป็นแบบเนี้ยมันมีความเข้มมีความดาร์กมีความแข็งแรงของมันไม่ว่าจะเป่าในไดนามิกไหนมันจะมีความเข้มของโทนเสียงของมันอยู่ต่างจากของ Fox อย่างสิ้นเชิงนั่นหมายความว่าถ้าผมเล่นพุกเนอร์เนี่ยผมสามารถใช้ลิ้นที่มันบางหน่อยนึงแต่เสียงมันก็ยังเข้มอยู่แต่ถ้าเป็น Fox เนี่ยใช้ลิ้นบางปุ๊บบางไปเลยในเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ personal หนึ่งอาจารย์ของผมอาจารย์พัทรวุฒิเนี่ยเขาจะชอบพูดว่าเขาอยากจะให้เครื่องเขามันเป่าง่ายๆแล้วเขาไปทำให้ตัวลิ้นมันเป่ายากแทนก็คือเอาแรงต้านไปอยู่ที่ลิ้นใช้ลิ้นหนาหน่อยเพื่อให้ได้เสียงที่ต้องการเขาเลือกใช้ Fox 601แต่ทีเนี้ยพอผมมาลองไอ้ตัวเนี้ยพุกเนอร์23ทางที่เสียงมันก็เข้มกว่าแบบว่าเหมือนเลนาร์ดผมอยู่อย่างเงี้ยพุกเนอร์มันอย่างเงี้ยแต่ว่าผมใช้ปริมาณลมเท่าๆกันไม่ได้รู้สึกว่าพุกเนอร์เป่ายากกว่าเลยในบางแง่มุมรู้สึกมันเป่าง่ายกว่าด้วยซ้ำไปเนี่ยคือ impression ของเสียงอะเสียงมันเข้มกว่ามันหนากว่าแต่เครื่องมันไม่ได้เป่ายากกว่าอย่างที่ผมเข้าใจมาก่อนหน้านี้เลยมันแสดงเห็นว่าบางทีเราฟังคนอื่นพูดอะมันไม่เท่ากับการที่ได้ไปลองเล่นเองนะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้จากการถ่ายวิดีโอเนี่ยคือไม่ว่าผมจะลองเครื่องดนตรีเครื่องไหนก็ตามเสียงที่มันออกมามันก็ยังเป็นเสียงแบบโอมอยู่ดีเพียงแต่ว่าในคัลเลอร์ที่เปลี่ยนไปเท่านั้นเองสีสันของเสียงที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามคาแรคเตอร์ของเครื่องที่ใช้แต่ว่ามันก็ยังเป็นโอมอยู่ดีหรือว่าจริงๆแล้วการเป็นนักประสูนที่ดีเนี่ยมันอาจจะมีปัจจัยอื่นมากไปกว่าแค่เครื่องดนตรีหรือเปล่านะ